ดีจ้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวรัวนะครับและตอนนี้พี่กอฟฟี่อยู่ที่ม่อนแจ่มบรรยากาศสวยงามมากครับตอนนี้มาแวะร้านอาหารนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูตอนนี้เราอยู่ที่ร้านต้นน้ำปลาเผานะฮะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากเลยยังไม่ได้เข้าไปเนี่ยนี่อยู่ข้างหน้านี่โอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอโอ้นี่ฮะร้านต้นน้ำปลาเผาไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยโหมีน้ำตกน่าจะเป็นน้ำตกที่เขาทำขึ้นมาเองนะฮะหรือเป็นน้ำตกธรรมชาติอ่ะโหสวยอ่ะดูสินี่ไงตอนนี้พี่ต๊อฟฟี่เข้ามานั่งในร้านแล้วครับบรรยากาศสวยงามมากเลยได้น้ำตกเลยอ่ะเห็นไหมมีอาหารมาแล้วครับเดี๋ยวพี่ต๊อฟฟี่ขอตัวชิมก่อนนะครับผมนี่ครับนั่งทานอาหารไปนะฮะเอาเท้าแช่น้ำไปนะครับโอ้โหเย็นสบายฟินเวอร์โอ้โหดูบรรยากาศสิครับสุดยอดโอเคทานอาหารเรียบร้อยกันแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับครับแล้วตอนนี้พี่ก๊อฟฟี่นะครับก็อยู่ในฟาร์มผีเสื้อและกล้วยไม้นะครับเห็นที่เสื้อไหมฮะนี่มีกล้วยไม้ด้วยสวยงามมากเลยตรงนี้ก็มีน้ำตกเหมือนกันครับกินข้าวมาอิ่มๆแล้วเจอบรรยากาศนี้ง่วงนอนแล้วอ่ะนี่ครับบรรยากาศธรรมชาติสุดๆฮะนี่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีฟาร์มผีเสื้อนะฮะสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับผมมาถึงแล้วฮะบัตเตอร์ฟลายฟาร์มนะครับโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะมีแต่ต่างชาติก็เลยนี่เข้ามาข้างในนะฮะโอ้ผีเสื้อเต็มเลยนี่เจอแล้วผีเสื้อตัวแรกของที่นี่จ้าเอ๊ะนี่บินกันเยอะแยะเลยครับออกมาด้านนอกของบัตเตอร์ฟลายฟาร์มนะครับก็จะเป็นสวนต้นไม้นานาพันธุ์นะฮะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยสดชื่นจังเลยอ่ะบรรยากาศดีโหปลาตัวใหญ่มากเลยครับดูสิว้าวนี่ก็คือสวนกล้วยไม้อีกที่นึงนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกับบัตเตอร์ฟลายฟาร์ม